กฎหมายบ้านเราเขียนไว้ชัดเลยนะครับว่าถ้าสามีตายไปแล้วทิ้งหนี้ก้อนโตเอาไว้เมียกับลูกไม่จำเป็นต้องควักเงินตัวเองไปใช้แทนมีมรดกเท่าไหร่ก็ใช้แค่เท่านั้นหมดแล้วจบแต่ผู้หญิงคนหนึ่งเลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์ข้อนี้อรชัญญาไกรบุตรภรรยาของเมฆวินัยไกรบุตรพระเอกจากหนังนางนาคที่คนไทยทั้งประเทศจำหน้าได้ทุ่มเงินไปเกือบ30 ล้านบาทตลอด5 ปีเพื่อรักษาสามีที่ล้มป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองจากเงินเก็บก้อนโตกลายเป็นขายทรัพย์สินจากขายทรัพย์สินกลายเป็นไปหยิบยืมคนโน้นคนนี้จนวันที่พี่เมฆจากไปสิ่งที่เหลือค้างอยู่คือหนี้เกือบ10 ล้านบาทแล้วตัวเองเนี่ยเลือกแบบมันไว้คนเดียวคำถามที่หลายคนอยากรู้คือผ่านมาถึงวันนี้หนี้ก้อนนั้นเหลืออยู่เท่าไหร่ตัวเลขที่พูดออกมาเองผมว่าคุณผู้ชมได้ยินแล้วจะนั่งเงียบไปพักหนึ่งย้อนกลับไปตั้งต้นกันก่อนนะฮะเรื่องมันเริ่มราวกลางปี2562พี่เมฆเริ่มมีตุ่มน้ำขึ้นตามตัวตอนแรกก็นึกว่าผื่นธรรมดาไปหาหมอมาแล้ว10 กว่าคนเปลี่ยนโรงพยาบาลไป 5-6 แห่งหายาที่ตรงโรคไม่เจอสักทีสุดท้ายมาจบที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยมีอาจารย์หมอทางด้านผิวหนังของจุฬาเป็นผู้ดูแลและทางโรงพยาบาลก็ออกมาแถลงเรื่องการรักษาอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกันโรคนี้ชื่อบ้านๆว่าโรคตุ่มน้ำพองคือภูมิคุ้มกันในตัวเราดันหันกลับมาทำร้ายผิวหนังตัวเองผิวก็เลยหลุดลอกเป็นตุ่มน้ำเป็นแผลถลอกทั้งตัวเจ็บทุกครั้งที่ขยับเคยเล่าไว้ว่าทุกครั้งที่หมอลองถอยยากดภูมิลงจะขึ้นใหม่ทีเป็นพันแล้วต้องรออีกอาทิตย์2 อาทิตย์กว่าอาการจะสงบนั่นแปลว่าโรคนี้ไม่มีคำว่ารักษาจบมีแต่คำว่ารักษาไปเรื่อยๆห้ามหยุดและตรงนี้แหละครับที่มันเริ่มกินเงินทีนี้มาดูเส้นทางเงินกันเพราะมันเป็นหัวใจของเรื่องตอนพี่เมฆยังแข็งแรงครอบครัวนี้ไม่ใช่ครอบครัวลำบากเลยนะฮะเป็นพระเอก100 ล้านมีธุรกิจของตัวเองมีบ้านมีทรัพย์สินเงินเก็บส่วนตัวที่ครอบครัวมีอยู่ในมือหลัก20 ล้านบาทฟังดูเหมือนเยอะมากคนทั่วไปทำงานทั้งชีวิตยังไม่ถึงแต่พอเจอค่ารักษาที่เฉลี่ยแล้วเดือนละราวๆ500,000 บาทเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดเลขตามผมนะเดือนละ500,000ปีหนึ่งก็6 ล้าน4 ปีก็24 ล้านแล้วเงิน20 ล้านที่ว่าเยอะมันอยู่ได้แค่3 ปีกว่าๆเท่านั้นเองพอเงินสดในบัญชีเริ่มพร่องปุ๊บก้าวต่อไปคือขายทรัพย์สินอะไรที่แปลงเป็นเงินได้ก็ทยอยปล่อยออกไปเสร็จปุ๊บก็มาถึงขั้นสุดท้ายคือกู้ยืมเพื่อนยืมพี่ๆในวงการยืมสถาบันการเงินหมุนไปเรื่อยเพื่อให้สามียังได้หย่าต่อรวมทั้งหมดที่จ่ายออกไปตลอด5 ปีเนี่ยเกือบ30 ล้านบาทและเมื่อหักลบกันแล้วยอดหนี้ที่ค้างอยู่คือเกือบ10 ล้านบาทจนกระทั่งวันที่20 มีนาคมปี2567พี่เมฆจากไปอย่างสงบในวัย54 ปีที่โรงพยาบาลสายไหมกรุงเทพช่วงเกือบเที่ยงคืนจากภาวะความดันตกและติดเชื้อในกระแสเลือดหลังสู้กับโรคนี้มาเกือบ5 ปีเต็มผมเรียงลำดับเหตุการณ์ตรงนี้แล้วรู้สึกจริงๆว่าครอบครัวนี้สู้จนไม่เหลืออะไรให้สู้อีกแล้วแล้วก็มาถึงส่วนที่เป็นแสงสว่างของเรื่องครับคือคอนเสิร์ตช่วยเหลือชื่อเพื่อนมีไว้ทำไมจัดขึ้นวันที่26ของเดือนเดียวกันที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาเลียบทางด่วนรามอินทราคนหลักที่ลุกขึ้นมาจัดคือหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะเพื่อนสนิทของพี่เมฆร่วมกับเพื่อนอีก 2-3 คนและทีมออร์แกไนเซอร์แต่จุดที่สะเทือนใจคนในวงการมากคืองานนี้ตั้งใจจัดตอนพี่เมฆยังอยู่ตั้งใจหาเงินไปเป็นค่ารักษาต่อปรากฏว่าพี่เมฆมาด่วนจากไปก่อนวันงานแค่6 วันทีมงานเลยเปลี่ยนวัตถุประสงค์กลางคันจากหาเงินค่ารักษากลายเป็นหาเงินส่งต่อให้ครอบครัวที่เหลืออยู่ศิลปินยุค 90 มากันครึ่งร้อยหนุ่มคงกระพันแท่งศักดิ์สิทธิ์เจมส์เรืองศักดิ์มอสปฏิภาณเต๋าสมชายไทยธนาวุฒิกบทรงสิทธิ์ทัชนัตตะกัวทุ่งเทอุเทนโตโน่พาคินไปจนถึงพลขึ้นเวทีกันไม่ขาดและภาพที่คนพูดถึงที่สุดในคืนนั้นคือน้องมาร์คลูกชายคนโตของพี่เมฆขึ้นไปยืนร้องเพลงมหาลัยวัวชนบนเวทีต่อด้วยเพลงวิทยาลัยหลายใจเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเสียพ่อไป6 วันยืนร้องเพลงต่อหน้าเพื่อนพ่อทั้งวงการรายได้จากบัตรทั้งหมดมอบให้ครอบครัวโดยไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรเลยรวมยอดออกมาที่1,100,000 บาทในนั้นมีเงินจากหน่วยงานต่างๆอีก150,000มีเพื่อนศิลปินรวมกันมาอีก 50,000แล้วก็มีผู้จัด2 ท่านคือไก่วรายุทธกับชมพู่ฟรุตตี้ยื่นเงินสดให้อีก 50,000 บาทส่วนอีกก้อนที่คนไม่ค่อยรู้คือการยกหนี้ครับวิธีการมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะฮะไม่มีสัญญาไม่มีทนายเจ้าหนี้ที่เป็นเพื่อนสนิทกับผู้ใหญ่ในวงการหลายท่านแค่บอกกับตรงๆว่าไม่ต้องคืนแล้วหนึ่งในนั้นที่อริชีออกสื่อด้วยความขอบคุณคือป๋าโกศรีราชาผู้จัดละครรุ่นใหญ่ที่บอกว่าเงินหลักแสนที่พี่เมฆเคยยืมไปไม่ต้องคืนนะรวมทุกท่านที่ปฏิเสธไม่รับเงินคืนแล้วบอกว่าประมาณล้านกว่าที่เขาไม่รับยอดหนี้จากที่เคยตั้งต้นเกือบ10 ล้านพอหักคอนเสิร์ตหักยกหนี้แล้วก็ลดลงมาเหลือราว6.5 ล้านบาท
ทีนี้มาถึงของใหม่ที่ผมอยากให้ฟังกันดีๆครับเพราะเรื่องมันเดินต่อมาอีกปีนึงแล้วในช่วงครบรอบ1ปีการจากไปของพี่เมฆราวๆวันที่11เมษายนปี2568เอ๋ออกมาให้สัมภาษณ์รายการทางช่องวันว่ายอดหนี้ตอนนี้เหลือประมาณ3ล้านค่ะ2แบงค์นะคะแต่บุคคลตอนนี้หมดแล้วค่ะ3ล้านนะครับจากที่เคยเกือบ10ล้านภายในปีเดียวและที่สำคัญกว่าตัวเลขคือคำว่าหนี้บุคคลหมดแล้วแปลว่าใครที่ยืมเงินให้ด้วยน้ำใจเอ๋คืนครบทุกคนแล้วเหลือแต่หนี้ธนาคาร2แห่งที่เดินต่อไปตามระบบวิธีของเอ๋คือได้เงินก้อนจากงานอีเวนต์เมื่อไหร่ก้อนนั้นโปะเจ้าหนี้ที่เป็นคนก่อนเสมอคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะว่านี่คือการเปลี่ยนสภาพหนี้จากหนี้ที่ผูกกับความรู้สึกและความสัมพันธ์กลายเป็นหนี้ที่ผูกกับดอกเบี้ยและสัญญาแทนมันหนักขึ้นในแง่ตัวเลขแต่เบาลงมหาศาลในแง่หัวใจคนใช้หนี้แล้วถามว่าเงินเดือนละ500,000มันหมดไปกับอะไรบ้างตรงนี้ผมอธิบายให้ฟังแบบง่ายที่สุดโรคแบบนี้ยาที่ได้ผลจริงส่วนใหญ่เป็นยาชีวภาพราคาแพงกับยาที่ต้องหยดเข้าเส้นเลือดยาวเป็นชั่วโมงยาพวกนี้จำนวนมากอยู่นอกบัญชียาหลักแห่งชาติภาษาบ้านๆคือรัฐไม่ได้จ่ายให้ต้องควักเองราคาระดับไหนเลยฮะลองดูราคาอ้างอิงจากเอกสารจัดซื้อของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งยากลุ่มอิมมูโนโกลบูลินขนาด5 กรัมจำนวน80ขวดราคารวม 430,000 กว่าบาทและคนไข้1คนที่น้ำหนัก 60-70 กิโลให้ยา1รอบก็ใช้ไปหลายขวดแล้วนี่ยังไม่นับค่าห้อง ICU ที่เอกชนบางแห่งวันละ 20,000 กว่าบาทค่าพยาบาลพิเศษเฝ้าเวรค่าผ้าปิดแผลที่คนแผลทั้งตัวต้องเปลี่ยนวันละหลายรอบค่ารถพาไปโรงพยาบาลของพวกนี้เนี่ยประกันสุขภาพทั่วไปจ่ายให้บ้างไม่จ่ายบ้างและส่วนใหญ่ชนเพดานตั้งแต่ปีแรกพูดง่ายๆก็คือเงินไม่ได้หายไปเพราะใครใช้ฟุ่มเฟือยมันหายไปเพราะการยืดชีวิตคนที่รักให้ยาวออกไปอีกวันมันมีราคาป้ายติดอยู่จริงๆส่วนอีกด้านหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมจำไว้ใช้กับตัวเองคือเรื่องข้อกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1601 เขียนไว้ว่าทายาทไม่จำต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตนแปลไทยเป็นไทยคือพ่อตายทิ้งหนี้10 ล้านแต่มีมรดกแค่ล้านเดียวลูกใช้แค่ล้านเดียวพออีก9 ล้านเจ้าหนี้มาไล่บี้เอากับเงินส่วนตัวของลูกไม่ได้ศาลฎีกาก็เคยวางแนวไว้ทำนองนี้แปลว่าตามกฎหมายเอกับลูกทั้ง3คนไม่จำเป็นต้องใช้หนี้ก้อนนี้เลยแม้แต่บาทเดียวแต่เอเลือกใช้ทำไมล่ะฮะเหตุผลที่เอให้ไว้คือคนที่ให้ยืมเขาให้เพราะรักพี่เมฆหลายคนก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรบางคนหยิบยืมมาให้อีกทีวันนี้เรารักเขาเราก็ต้องคืนเขาแต่ถ้ามองในมุมธุรกิจด้วยนะครับผมมองว่ามันมีอีกชั้นซ้อนอยู่ชั้นแรกคือชื่อของวินัยไกรบุตรถ้าวันนั้นครอบครัวประกาศไม่รับหนี้ตามสิทธิ์สิ่งที่จะติดอยู่กับชื่อพระเอกคนนี้ไปตลอดคือคำว่าตายแล้วเบี้ยวทั้งที่คนตายไม่มีโอกาสอธิบายอะไรอีกแล้วชั้นที่2คือตัวเอเองที่ต้องทำมาหากินต่อเพราะรายได้หลักของเอตอนนี้มาจากธุรกิจอาหารเสริมกับคอลลาเจนมีโรงงานรับผลิตให้ลูกค้าด้วยบวกกับงานขายของและงานรีวิวธุรกิจแบบนี้เนี่ยของที่ขายไม่ใช่แค่สินค้าแต่คือความน่าเชื่อถือของคนขายใครจะกล้าจ้างโรงงานที่เจ้าของมีประวัติทิ้งหนี้ใครจะกล้าให้เครดิตเทอมสั่งของล็อตใหญ่ดูทรงแล้วการยอมแบกหนี้ไว้เนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของหัวใจมันยังเป็นการรักษาใบเบิกทางทำมาหากินของตัวเองไปพร้อมกันและสิ่งที่ผมชอบมากคือเอประกาศชัดว่าไม่เปิดรับบริจาคบอกตรงๆว่าถ้าอยากช่วยอุดหนุนสินค้าดีกว่าพร้อมยืนยันว่าจะไม่ลดคุณภาพชีวิตและการเรียนของลูกเคยเรียนอะไรก็ให้เรียนอย่างนั้นต่อลูกทั้ง3คนตอนนี้คือน้องมาร์คคนโตน้องแมมคนกลางและน้องเมิร์ชคนเล็กที่ยังตัวเล็กอยู่เลยโดยน้องมาร์คก็เดินสายแข่งร้องเพลงตามความฝันของตัวเองเอาล่ะครับทีนี้ลองถอยมามังภาพใหญ่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับบ้านเราคำตอบคือเกี่ยวเต็มๆครอบครัวไกรบุตรเนี่ยเริ่มต้นด้วยเงินเก็บ20 ล้านยังหมดตัวได้ใน5 ปีแล้วครอบครัวธรรมดาที่มีเงินเก็บ 200,000 จะทานแรงโรคแบบนี้ได้กี่วันองค์การอนามัยโลกมีคำเรียกภาวะนี้ว่าค่ารักษาที่ทำให้ครัวเรือนล้มละลายเกณฑ์คร่าวๆคือถ้าค่ารักษาเกิน 40% ของเงินที่เหลือหลังหักแค่กินค่าอยู่จำเป็นถือว่าเข้าข่ายแล้วและรายงานร่วมของอนามัยโลกกับธนาคารโลกระบุว่าคนทั้งโลกที่เจอภาวะนี้เพิ่มขึ้นจากราว500 กว่าล้านคนมาเป็นพันล้านคนภายใน2 ทศวรรษทางออกที่ครัวเรือนส่วนใหญ่เลือกก็เหมือนกันหมดคือกู้ขายที่ขายบ้านแล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของคนที่ยังไม่ป่วยลงของไทยเราเองหนี้ครัวเรือนก็ยังหนักอยู่ตัวเลขล่าสุดที่ทีมวิจัยเศรษฐกิจอ้างถึงในไตรมาสแรกของปี2569อยู่ที่16 ล้านกว่าบาทคิดเป็นเกือบ 86% ของขนาดเศรษฐกิจทั้งประเทศถือว่าลดลงมาต่ำสุดในรอบ6 ปีแล้วนะฮะแต่ก็ยังสูงอยู่ดีและในกองหนี้ก้อนนั้นมีหนี้ที่เกิดจากการรักษาพยาบาลปนอยู่ไม่น้อยเลยรวมความแล้วบทเรียนจากบ้านนี้มีอยู่ 2-3 ข้อที่เอาไปใช้ได้ทันที 1. กรมธรรม์ที่คุณผู้ชมถืออยู่ลองเปิดดูหน้าเพดานความคุ้มครองต่อปีกับหน้าข้อยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อน2 หน้านั้นแหละที่จะตัดสินชีวิตคุณตอนป่วยหนัก 2. เช็คว่ายาที่ต้องใช้อยู่ในบัญชียาหลักไหมเพราะคำว่านอกบัญชีเนี่ยแปลว่าจ่ายเอง
3. ถ้าถึงวันที่ต้องกู้เพื่อรักษาคนในบ้านจริงๆ ให้จดไว้เลยว่ายืมใคร เท่าไหร่ วันไหน เพราะวันข้างหน้าความชัดเจนตรงนี้จะช่วยคนที่อยู่ต่อ เอ๋ทำสิ่งที่กฎหมายไม่ได้กำพัดให้ทำแล้วทำจนหนี้เกือบ10 ล้านเหลือ3 ล้านภายในปีเดียว ถ้ามีวันไหนที่ตัวเลขนั้นเดินลงถึงศูนย์ผมว่ามันจะไม่ใช่แค่การปิดบัญชีของครอบครัวหนึ่งแต่มันคือคำตอบที่ลูกทั้ง3 คนจะจำไปทั้งชีวิต ว่าพ่อของเขาไม่ได้ทิ้งหนี้ค้างไว้ให้ใครเลยสักบาท